ช่วงนี้พี่ๆหลายคนอาจจะแบบสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเจออีแมวหน้าเหวี่ยงแมวหน้าไม่สมประกอบอะไรประมาณเนี้ยอยู่ในช่องเสือน้อยบ่อยๆไอตัวเนี้ยมันชื่อว่าอายูนะคะอายูที่จะไปเป็นแมวจรเออจริงแล้วอายูเขาเป็นแมวจรมาก่อนค่ะแต่ว่าจับพัดจับผูมาได้มาอยู่กับพี่เสือน้อยพี่เสือน้อยอุปการะอายุมาแล้วปีกว่าๆอายุเขาเป็นแมวที่ไม่เอาใครนะคะรักพี่เสือน้อยแค่คนเดียว